ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกว่าทางแมนยูไนเต็ดนั้นเป็นตัวเต็งที่จะเซ็นสัญญากับแฮร์รี่เคนในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนนะครับแต่ประเด็นก็คือว่าทางอิตาเลวีประธานสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์นั้นไม่อยากขายให้ครับเขาไม่ได้อยากขายให้แค่แมนยูทีมเดียวนะเขาไม่อยากขายให้ทีมที่อยู่ในพรีเมียร์ลีกทุกทีมเลยแต่เขาอยากขายให้ทีมบาเยิร์นมิวนิกครับและตอนนี้ทีมบาเยิร์นมิวนิกนั้นก็ขาดกองหน้าอีกด้วยเพราะว่าเขาขายเลวานดอฟสกี้ให้บาร์เซโลนาไปไงเขาต้องหาคนที่มาแทนเลวานได้นะครับทางนี้นะครับแฮร์รี่เคนนั้นก็ไม่รู้ว่าเขาจะอยากไปลีกเยอรมันหรือเปล่าเพราะว่าเขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าเขานั้นอยากอยู่อังกฤษนะครับเพราะว่าครอบครัวเขาเนาะเขาอยากอยู่กับครอบครัวเขาไม่อยากย้ายไปไหนอะไรประมาณนี้ครับก็ติดตามต่อไปนะครับว่าในซัมเมอร์นี้แฮร์รี่เคนนั้นจะย้ายไปอยู่ทีมไหนนะครับล่าสุดนะครับมีข่าวรายการออกมาว่าทางสกอตต์แม็กโทมินีและลูกชอนั้นอาจจะกลับมาช่วยแมนยูไนเต็ดในนัดที่จะพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับทั้งนี้นะครับมาคาร์ แรชฟอร์ดนั้นก็อาจจะกลับมาช่วยทีมได้ในนัดที่แมนยูนั้นจะไปเยือนเซบีย่าในนัดที่2นั่นแหละครับโอ้ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับถ้าแรชฟอร์ดกลับมาเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะครับอาจจะมีคนที่จบสกอร์ได้เฉียบคมมากกว่านี้นะครับถ้าจะไปอาศัยแต่เวกฮอร์สผมว่ามันก็จบสกอร์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเอริก เทนฮากที่พูดถึงอาการบาดเจ็บของวาลานและมาร์ติเนสไม่ว่ามาร์ติเนสนั้นล้มลงในจุดหนึ่งซึ่งฝ่ายตรงข้ามไม่ได้มีส่วนร่วมหรือส่วนเกี่ยวข้องแต่อย่างใดมันจึงดูไม่ดีนักเท่าไหร่แต่ต้องรอผลการตรวจสอบก่อนว่าจะเป็นยังไงตอนนี้ผมยังมีข้อมูลที่ไม่ชัดเจนถ้าผมมีข้อมูลที่ชัดเจนผมจะออกมาชี้แจงทุกคนนะเช่นเดียวกันกับอาการบาดเจ็บของวาลานที่เขาเคยบ่นกับผมไว้ว่าเขามีอาการบาดเจ็บในช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาและเราต้องรอดูอาการว่าเขาจะเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้ทั้งสองคนมีอาการที่ไม่ชัดเจนเท่าไหร่นักและผมนั้นต้องรอทีมแพทย์ตรวจอย่างละเอียดก่อนถ้าหากว่าผมมีข้อมูลที่ชัดเจนเท่าไหร่ผมจะออกมาชี้แจงให้ทุกคนได้ทราบทันทีเอริก เทนฮากกล่าวประมาณนี้นะครับต่อมานะครับก็เป็นข่าวของหลุยส์ ซาฮาที่ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์สโมสรและเอริก เทนฮากในฤดูกาลนี้ว่าแมนยูไนเต็ดนั้นยังคงต้องการอันดับ 4 เป็นเป้าหมายสูงสุดในฤดูกาลนี้แต่สำหรับผมว่ามันไม่ใช่เป้าหมายที่ถูกสักเท่าไหร่เพราะพวกเขาควรจะต่อสู้เพื่อตำแหน่งสูงสุดมากกว่านี้แต่สิ่งที่สำคัญก็คือตอนนี้ทีมนั้นมีความก้าวหน้ามากๆและนั่นคือสิ่งที่สโมสรและแฟนบอลต้องการความสม่ำเสมอและความคิดที่หนักแน่นจะเป็นกุญแจสำคัญสำหรับสโมสรและการกลับสู่จุดสูงสุดอีกครั้งและทีมได้แสดงให้เห็นแล้วว่าฤดูกาลนี้ตามจำนวนเกมที่พวกเขาได้เล่นวิธีที่พวกเขาได้เล่นมันสามารถคว้าถ้วยรางวัลมาได้อีก 2-3 ถ้วยรางวัลตอนนี้แฟนบอลและสโมสรเริ่มกลับมาเป็นปกติแล้วรวมถึงจังหวะการเล่นของพวกเขาก็เริ่มกลับมาเป็นปกติแล้วตอนนี้เห็นได้ชัดว่าคุณไม่สามารถชนะได้ทุกอย่างแต่ไม่เป็นไรเพราะยังมีโอกาสอีกมากที่ต้องทำให้สำเร็จแต่สิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าสโมสรและผู้จัดการทีมทำได้ดีที่สุดในฤดูกาลนี้ก็คือการขายคริสเตียโน โรนัลโดออกจากทีมและการขายสโมสรที่กำลังจะมาถึงเร็วๆนี้ลุยส์ ซาฮากล่าวประมาณนี้นะครับแสดงว่าพี่แกเนี่ยก็พูดถูกนะผมคิดเหมือนพี่เขานะเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ขายโรนัลโดออกเนี่ยมันก็จะเป็นปัญหาอึมครึมอยู่สโมสรนะอึมครึมอยู่สนามซ้อมแบบมันเป็นแบบฟิลแบบอะไรว่าทำง่างุนหงิดใจไม่อยากซ้อมไม่อยากเตะอะไรประมาณนี้เนาะมันอยู่ไม่สุขครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยากประมาณนี้แหละครับผมว่านะต่อมานะครับก็เป็นข่าวของซาบิเซอร์ที่ได้ออกมาพูดประมาณเหมือนไม่พอใจเพื่อนร่วมทีมนะครับเขาได้ออกมาพูดประมาณว่าผมเสียใจมากคุณจะพลาดชัยชนะแบบนี้ไม่ได้ครึ่งแรกเราทำได้ดีมากๆเลยล่ะแต่เราต้องจบเกมให้ได้ผลเสมอมันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการในเกมดังกล่าวคุณต้องมีสมาธิจนถึงวินาทีสุดท้ายแต่ทุกอย่างเกิดขึ้นเพราะ2ประตูโง่ๆที่เราเสียไปเราต้องไปที่เซบีย่าและเราต้องทำทุกอย่างเพื่อชัยชนะเพื่อคว้าแชมป์ยูโรปาลีกนะครับต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเอริก เทนฮากที่พูดถึงกรณีการเปลี่ยนตัวหมักซียาวออกแล้วก็กรณีการเปลี่ยนตัวบูโน่ออกนะครับผมจะสรุปสั้นๆก็คือว่าทางเทนฮากเขาไม่อยากเสี่ยงให้2คนนี้มีอาการบาดเจ็บหรือโดนโทษแบนนะครับเขาเลยเปลี่ยนตัวออกมาเพราะเขาให้เหตุผลว่าเราไม่มีนักเตะที่เป็นตัวลุกมากกว่านี้คือตอนนี้แรดฟอร์ดมันก็เจ็บไงยังเอาแน่เอานอนไม่ได้
ซานโชก็นะตามที่คุณเห็นแหละขึ้นลงแล้วก็อันโตนีก็ฟอร์มก็ดีบ้างไม่ดีบ้างมาบ้างเขาก็ไม่อยากเสี่ยงนะครับต่อมานะครับก็เป็นข่าวจากสำนักงานข่าวสปอร์ตวันนะครับที่ได้ไปถามเจเรมี่ฟิมบงเกี่ยวกับการย้ายทีมนะครับซึ่งฟิมบงก็ตอบว่าผมไม่รู้ว่าผมจะตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตเมื่อใดผมแค่จดจ่ออยู่กับเลเวอร์คูเซ่นและเกมที่กำลังจะมาถึงเพียงเท่านั้นนะครับโอ้โหพูดประมาณนี้เนาะเหมือนแกก็กักเหมือนกันน่าจะเป็นให้เอเย่นดำเนินการดีกว่าส่วนตัวแกก็จะโฟกัสเรื่องฟุตบอลอะไรประมาณนี้หรือเปล่านะครับแต่ในส่วนตัวผมนะผมยังได้มาดีกว่านะเพราะว่าก็ดูทรงหน่อยครับนักเตะเราเนี่ยมันกรอบหมดแล้วมันไม่มีตัวแทนนะส่วนตัวที่จะมาแทนทุกคนก็รู้อยู่ว่าจะเป็นแม็กไวร์ลินเดเลฟที่แบบมันเอาแน่เอานอนไม่ได้ทุกคนเศร้าต่อมานะครับก็เป็นข่าวของโอนาน่านะครับที่ตอนนี้มีทั้งแมนยูไนเต็ดแล้วก็เชลซีนั้นให้ความสนใจที่จะเซ็นสัญญากับเขาในซัมเมอร์นี้นะครับทั้งนี้นะครับถ้าหากว่า DKR นั้นไม่เซ็นสัญญาต่อกับแมนยูไนเต็ดแมนยูก็ต้องจำเป็นหามือประตูคนใหม่มาแทน DKR อย่างแน่นอนครับผมรอติดตามตอนต่อไปนะว่าไอโอนาน่าเนี่ยมันจะมาหรือเปล่าต่อมานะครับก็เป็นข่าวของลุยซาฮาที่พูดถึงเวคฮอร์สไว้ว่าในแง่ตัวเลขเป็นที่ชัดเจนว่าเวคฮอร์สจำเป็นต้องทำประตูให้มากกว่านี้เพราะนี่คือสิ่งที่สโมสรอย่างแมนยูไนเต็ดต้องการเมื่อบอลผ่านจากบูโน่แรดฟอร์ดแอนโทนีคุณต้องมีกองหน้าที่สามารถยิงได้15 ถึง 20 ประตูต่อฤดูกาลในแง่ของความคิดผมไม่แปลกใจเลยเขาเป็นคนที่ทำงานอย่างหนักมากแต่สำหรับผมคิดว่าเขายังไม่ดีพอสำหรับยูไนเต็ดนะครับต่อมานะครับก็เป็นการเปรียบเทียบ50เกมนะครับระหว่างเอริก เทนฮากเป๊ป กัวร์ดิโอลาแล้วก็เจอร์เกน คล็อปนะครับโดยเอริก เทนฮากนั้นแข่งไป50เกมชนะไป35นัดเป๊ป กัวร์ดิโอลาแข่งไป50เกมชนะไป29นัดแล้วก็เจอร์เกน คล็อปนะครับแข่งไป50เกมชนะไป23นัดนะครับเทียบกันชัดๆเลยว่าเอริก เทนฮากอาจจะเก่งกว่า2กุนซือนี้ก็ได้นะครับถ้าหากว่าทางสโมสรให้งบเสริมทัพเขาในช่วงซัมเมอร์นี้ผมว่าฤดูกาลหน้าเทนฮากเนี่ยติด1ใน3ของพรีเมียร์ลีกหรือ1ใน2ก็ได้นะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะเพราะว่าแกทำทีมมาเริ่มดีแล้วล่ะเริ่มขายนักเตะที่ไม่มีใจออกแล้วก็เริ่มเอาคนของแกเข้ามาดูในสโมสรนะคือก่อนหน้านี้สโมสรแมนยูมันมีแต่คนที่หวังแต่ผลประโยชน์นะเหมือนปิงเกาะสโมสรละอยากจะดูดเลือดดูดเนื้ออีกไม่กี่ปีผมว่าแมนยูเนี่ยกลับมาแน่นอนกลับมายิ่งใหญ่เหมือนแต่ก่อนแน่นอนครับผมต่อมานะครับก็เป็นข่าวของบูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับที่เขาเอามาเปรียบเทียบกับเมสซี่ไปว่าตั้งแต่บูโน่ เฟอร์นันเดสย้ายมาร่วมกับแมนยูไนเต็ดมีเพียงนักเตะ2คนเท่านั้นที่ทำประตูมากกว่า50ประตูแล้วก็ทำแอสซิสต์มากกว่า50ครั้งในรายการ5ลีกชั้นนำของยุโรปก็คือบูโน่กับเมสซี่นะครับที่เขามาเปรียบเทียบกันของต่างประเทศนะโอ้โหบูโน่เนี่ยมันโหดขนาดนั้นเหรอวะ ต่อมานะครับก็เป็นสถิติการยิงประตูของแมนยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้นะครับคนที่ยิงประตูได้ดีที่สุดก็คือแรดฟอร์ดนะครับที่เขายิงเข้ากรอบประมาณ 50%ซึ่งสูงสุดที่สุดในหมู่ผู้เล่นแมนยูไนเต็ดนะครับทั้งนี้นะครับรองลงมาก็จะเป็นบูโน่ เฟอร์นันเดสแล้วก็แอนโทนีนะครับที่ยิงระยะกว้างเฉลี่ย20 หลาเท่ากันนะครับหมายความว่าแบบยิงไกลแล้วเข้าประมาณนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าเราจะดูสถิติชัดๆใน90นาทีนะครับกานาโชนั้นเขาจะอยู่อันดับ3นะครับไอ้เจ้าหนูคนนี้มันไม่ธรรมดานะมันก็ยิงประตูได้เหมือนกันนะครับแล้วรองลงมาจากอันดับ3ก็จะเป็นมาร์ค ซียาวแล้วก็เบคอนนะครับที่ครองอันดับเขาก็อยู่ในตำแหน่งกองหน้าเขาต้องยิงประตูอยู่แล้วเนาะแล้วก็รองลงมาจากอันดับ4ก็จะเป็นเฟสกับอีลิกเซนนะครับต่อมานะครับก็ขอแสดงความยินดีกับซาบิเซอร์แล้วก็อันโตนีนะครับที่ติดผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ในศึกยูโรปาลีกนะครับซึ่งซาบิเซอร์นั้นเขาทำได้ 7.9 คะแนนส่วนอันโตนีนั้นทำได้ 7.4 คะแนนนั่นเองนะครับครับสุดท้ายนะครับผมก็อยากให้ทุกคนตระหนักถึงคำพูดของเฟอร์กูสันที่พูดว่าถ้าเกิดคุณรับไม่ได้ในวันที่เราแพ้คุณก็อย่ามาเชียร์เราในวันที่ชนะเลยนะครับดังนั้นผมอยากให้พวกเรานะครับเหล่าสาวกปีศาจแดงทุกท่านนะครับร่วมแรงร่วมใจกันเชียร์ไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์ปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยเด้อ